เรื่องลึกลับในโลกของเรามีอยู่มากมายซึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่ามันไม่มีจริงหรอกเพราะนั่นหมายถึงเขายังไม่เคยเจอแต่สำหรับคนที่ผ่านเหตุการณ์ประหลาดที่พิสูจน์ยากพวกเขาก็จะรู้ได้ทันทีว่ามันมีจริงมันน่ากลัวและของไม่เจอเป็นดีที่สุดสวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านวันนี้จิตผวามีเรื่องเกี่ยวกับหุ่นดินปั้นที่ดูเหมือนเป็นแค่หุ่นดินปั้นเก่าๆที่พวกเขาพบเจอแต่เมื่อเจอมันแล้วเหตุการณ์แปลกประหลาดน่ากลัวก็เกิดขึ้นกับพวกเขามาลองฟังกันดูครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนฝากกดติดตามด้วยนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยผมมีโอกาสได้เจอกับพี่คนหนึ่งในหมู่บ้านไม่ห่างจากหมู่บ้านของผมไปเท่าไหร่พี่เขาเล่าให้ผมฟังว่าครอบครัวของลุงวานเป็นครอบครัวที่มีอันจะกินค้าขายร่ำรวยแถมพืชผักที่ปลูกไว้ในสวนก็สวยงามขายได้ราคาที่ไร่ที่นาที่สวนของลุงวานจะอยู่ติดกับพื้นป่าใหญ่รอบๆหมู่บ้านแต่บริเวณป่านั้นเป็นป่าสงวนดังนั้นพื้นป่ารอบๆจึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นกหนูและสัตว์ป่าประเภทหมูป่าในสมัยนี้ก็ยังพอมีด้วยป่าที่ติดกับสวนลุงวานนั้นเป็นผืนป่าใหญ่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเขตสวนของลุงวานนั้นมีประมาณเกือบ50ไร่แต่ที่ลุงวานทำกินอยู่เป็นบริเวณผืนดินที่รอบๆบ้านหลังใหญ่ของแกประมาณ20ไร่เท่านั้นเมื่อการค้าการขายพืชไร่ที่ปลูกไว้สวยงามลุงวานเลยคิดที่จะปลูกขยายพื้นที่ไปในพื้นที่ทำกินของแกแต่แหล่งน้ำก็ต้องมีลุงวานเลยคิดที่จะสร้างบ่อน้ำขนาดใหญ่ประมาณ2ไร่เก็บกักน้ำเพื่อเอาไว้ใช้ในที่สวนที่จะขยายให้ใหญ่โตในอนาคตลุงวานจ้างรถแมคโครเพื่อขุดบ่อน้ำขนาดใหญ่กินพื้นที่ประมาณ2ไร่ของแกให้แล้วเสร็จทันก่อนฝนจะตกลงมาในปีนี้การเริ่มขุดบ่อน้ำของลุงวานเริ่มในเช้าของวันหนึ่งการขุดลอกหน้าดินไม่มีปัญหาอะไรแต่เมื่อใกล้จะแล้วเสร็จขณะที่กำลังขุดบ่อทางฝั่งตะวันตกติดกับผืนป่าใหญ่อยู่นั้นคณะขุดเจาะก็ขุดเจอกับก้อนหินขนาดใหญ่เมื่อรถแมคโครพยายามที่จะขุดเอาหินก้อนนั้นพลิกออกให้พ้นทางจากการสร้างบ่อขณะขุดเจาะพยายามอยู่นานเมื่อหินก้อนใหญ่ก้อนนั้นพลิกและกลิ้งออกไปจากที่เดิมของมันขณะที่กำลังขุดลอกผืนดินบริเวณที่หินก้อนนั้นเคยอยู่คณะขุดเจาะก็เจอกับรูปปั้นดินเผาของผู้ชายขนาดใหญ่กว่าคนจริงซะอีกลักษณะของหุ่นดินเป็นเหมือนหุ่นดินเผาแกะสลักได้เหมือนกับคนมากๆสภาพยังอยู่ครบทุกส่วนเป็นหุ่นผู้ชายหน้าตาดุมีหนวดมีเคราเป็นหุ่นของคนถอดเสื้อลักษณะเหมือนคนจริงรูปร่างกำยำแต่ที่น่ากลัวก็คือดวงตานั้นทำจากหินสีดำคาดว่าน่าจะเป็นนิลดวงตาส่องประกายเมื่อต้องแสงแดดมีประกายดูน่าเกรงขามยิ่งนักเมื่อลุงวานเห็นก็เกิดนึกชอบขึ้นมาทันทีเพราะเป็นรูปปั้นดินที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ลุงวานเคยพบเคยเห็นเลยทีเดียวลุงวานให้คนนำหุ่นดินเผานั้นไปตั้งไว้หน้าบ้านของตนหาปูนมาโบกทำเป็นที่ตั้งไว้เป็นอย่างดีเพราะแกนึกชอบรูปปั้นที่ขุดเจอนั้นเมื่อทำความสะอาดล้างน้ำออกจนสะอาดสะอ้านแล้วหุ่นดินตัวนั้นก็ดูสวยงามเหมือนมีชีวิตเลยครับเวลาเป็นปกติผ่านไปได้3วันในวันที่4อยู่ดีๆลุงวานก็ล้มหัวฟาดพื้นเลือดไหลนองนอนรักษาตัวอยู่2วันก็สิ้นใจตายพอลุงวานตายไปไม่นานภรรยาของแกก็ไม่สบายเพราะเดินอยู่ดีๆก็ล้มหัวฟาดพื้นเลือดไหลนองลูกๆพาแม่ไปรักษาได้ไม่ถึง3วันก็สิ้นใจตายตามลุงวานไปอีกพอทำศพแม่เสร็จขณะที่วัยเดินผ่านหุ่นปั้นที่พ่อของเขานำมาตั้งไว้หน้าบ้านเขาบังเอิญเหลือบไปมองหน้าของหุ่นปั้นนั้นแบบไม่ได้ตั้งใจเขาก็สังเกตเห็นว่าที่ปากของหุ่นนั้นมีอะไรเปื้อนอยู่พอเขาเดินไปดูใกล้ๆเขาก็เห็นปากนั้นเลอะๆและมีเส้นผมยาวๆติดปากของหุ่นนั้นอยู่เขาเอามือจับเส้นผมและดึงเบาๆ
เขาก็ต้องตกใจเพราะเส้นผมนั้นไหลออกมาจากปากของหุ่นที่เหมือนปิดสนิทเส้นผมนี้มาอยู่ที่ปากของหุ่นนี้ได้อย่างไรเขาปล่อยมือออกจากเส้นผมนั้นถอยหลังไป2-3 ก้าวเมื่อเขาดูที่มือของเขาก็ปรากฏว่ามีของเหลวสีแดงๆติดมือเขาอยู่พอยกขึ้นดมดูเขาถึงได้รู้ว่ามันเป็นเลือดที่กำลังเริ่มเน่าส่งกลิ่นคาวหืนๆค่อนไปทางเหม็นเขารีบไปหาพี่ชายและน้องชายของเขาทันทีพอไปถึงก็เล่าเรื่องที่เขาเจอนั้นให้พี่กับน้องชายของเขาฟังเมื่อทุกคนได้ฟังก็รีบมาดูที่หุ่นก็ปรากฏว่าสิ่งที่วัยพูดให้ฟังนั้นเป็นเรื่องจริงที่สำคัญพวกเขาสังเกตเห็นหุ่นตัวนี้ลักษณะเปลี่ยนไปตามเนื้อตัวของหุ่นเหมือนมันจะมันวาวและเรียบขึ้นที่สำคัญลักษณะท่าทางของหุ่นจากตอนที่นำมาตั้งกับตอนนี้เหมือนว่าแขนทั้งสองของหุ่นจะเปลี่ยนที่ไปจากเดิมจากที่วางอยู่ข้างลำตัวแต่ตอนนี้เหมือนจะยกไปข้างหน้าอย่างเห็นได้ชัดทั้งสามรีบไปที่วัดปรึกษาหลวงตาและเล่าเรื่องที่พวกตนเจอให้หลวงตาฟังหลวงตารีบมาที่บ้านของพวกเขาเมื่อมาเห็นหุ่นปั้นตัวนี้หลวงตาพิจารณาอยู่ครู่ก็พูดขึ้นว่าเป็นหุ่นอัปมงคลเหมือนเป็นหุ่นที่สร้างขึ้นเพื่อกักขังหรือทำโทษสิ่งไม่ดีแล้วฝังสะกดไว้แต่เมื่อถูกขุดขึ้นมาก็เหมือนเป็นการล้างอาถรรพ์ดังนั้นสิ่งไม่ดีจะเกิดขึ้นกับพวกที่ครอบครองต้องรีบทำลายหรือนำไปทิ้งให้ห่างไกลผู้คนหลวงตาให้3พี่น้องและชาวบ้านนำหุ่นไปไว้ที่วัดและให้หาฟืนมากองทำเป็นกองฟอนเมื่อพร้อมก็นำหุ่นดินนั้นไปวางไว้แล้วก็จุดไฟเผาทันทีตอนแรกเมื่อไฟลุกโชนขึ้นทุกคนก็สงสัยว่ามันเป็นหุ่นดินจะไหม้ไฟได้อย่างไรแต่เมื่อไฟลุกไหม้ขึ้นโหมกระหน่ำมันก็เป็นเหมือนที่ทุกคนสงสัยเพราะมันเป็นหุ่นดินจึงไม่ไหม้ไฟแต่หลวงตาได้ให้คนไปนำขันน้ำมนต์มาให้ท่านเสกเป่าบริกรรมคาถาอยู่ครู่ท่านก็ใช้หญ้าคาปะพรมน้ำมนต์ลงไปกองไฟที่กำลังลุกโชนอยู่นั้นเมื่อน้ำมนต์ของท่านผ่านเข้าไปในกองไฟนั้นก็มีเสียงลั่นเปรี้ยหุ่นไม้ตัวนั้นแตกเหมือนโดนทุบและทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนเป็นเสียงของผู้ชายหลายๆคนร้องพร้อมกันแต่ไม่นานก็หายไปเหมือนหูแว่วแต่ทุกคนได้ยินชัดเจนและเมื่อไฟมอดลงหุ่นไม้นั้นก็เหลือแต่กองขี้เถ้าเหมือนมันไม่ใช่ดินเลยครับหลวงตาให้ทุกคนนำขี้เถ้านั้นไปโปรยลงแม่น้ำให้หมดไม่ให้เหลือภายในวันนั้นเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลุงวานและภรรยาชาวบ้านและลูกพากันเล่าลือกันว่าน่าจะเกิดขึ้นเพราะนำหุ่นดินเผานั้นมาไว้ที่บ้านอย่างแน่นอนและตั้งแต่นั้นมาเหตุการณ์ไม่ดีผิดปกติก็ไม่เกิดขึ้นที่บ้านของลุงวานอีกที่สำคัญลูกทั้ง3คนก็กลับมาอยู่เย็นเป็นสุขอีกครั้งคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าจากทางบ้านมาเล่าให้ฟังอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแน่กดติดตามที่นี่ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ